มากินข้าวกันครับผมอุ้ยนี่แหละซีฟู้ดไม่ได้รับยังก็จะเปิดเนาะก็ลืมไปเนาะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกผู้ทุกคนค่ะสวัสดีค่ะวันนี้เรามากินข้าวกับผัดปูนะคะแล้วก็มีเขาเรียกอะไร crabs สวัสดีครับไม่เห็นอาหารจวดไม่จวดละไม่เห็นอาหารเลยเนาะโอเคอย่าจวดแล้วสวันนี้เรามากินผัดปูไม่มีคอมเมนต์ไม่มีขึ้นตรงไหนไม่รู้เอาก็มาดิแป๊บนึงอร่อยไหมแต่ไทยอีกไม่รู้มันอยู่ตรงไหนมาค่ะพี่น้องมื้อนี้วันศุกร์สุดสัปดาห์ขอให้มีความสุขกันทุกคนนะคะเด้อกับครอบครัวนาตาลีเขาจะมากินอะไรนะโอ้ my god มันไม่มีหางเดียวอะไรอยู่นี่หัวนาตาลีเขามีน้ำจิ้มพริกครึ่งเม็ดกับผักชีโอ้หัวใจรัวๆขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะชื่ออะไรนาตาลีอ่านอเมนอะไรเจ๊ทองมาค่ะสวัสดีค่ะคุณอ้อยสวัสดีทุกคนให้เหลือจะไหนเลยอันนี้จะกินหางเนาะสวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะสวัสดีเด้อสวัสดีทุกผู้ทุกคนเดี๋ยวกันค่ะแต่นี่ไม่ได้กินหัวใช่ไหมกินหัวได้เหรอจ้ะฝรั่งกินไม่เป็นไม่เป็นไรฝรั่งกินหางไปเหรอนาตาลีตัวเล็กแข็งลูกก็เป็นยังวันนี้กินปูคนประเทศจีนเป็น crayfish flusskrebs เล็กๆอย่างนี้มันเล็กๆเนาะกินหัวมันนาตาลีชอบกินก้างมันไม่ต้องแกะเองนะแล้วก็นาตาลีก็แกะตรงนี้น่ากินไหมครับ That's Larry Lobster Larry Lobster นี่นาตาลีแกะอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วก็มีอะไรอีกปูผัดผงกะหรี่ไก่ใช่ไหมเอ้ยปูจะมีไก่มาจากตรงไหนล่ะก็ใส่ไข่เนาะปูโอเคจะชิมโอเคจวดเนาะจวดอันนี้ช้อนของใครของนาตาลีนะคะใช่อันนี้ของแม่มาค่ะต่อสู้กันอร่อยเนาะครับสุดท้ายก็คงจะเป็นอีแม่ที่ได้กินหัวยอมหมูเลยเฉยเหรออ่ะนาตาลีแม่รับหนูนี่อันนี้มันทำยังไงล่ะแกะอันนี้ดูแม่ทำให้ดูนี่มันไว้ค่ะใช่ไหมมันอ่อนมันนิ่มเห็นไหมมันต้องค่อยๆรู้จักแกะนี่แล้วก็เปลือกใส่นี่ลูกเอาน้ำแม่ออกก็ได้นาตาลีชิมได้ไหมคนนาตาลีอยากที่คือดิสมาค่ะเจี๊ยบมาเด้อค่ะมาอร่อยเนาะนัทชุดาบอกขวัญจิตค่ะวิราวันทันชอบพรแมนบ่จ๋าอันถือบอมาเด้อ 2,000 กว่าคนมาค่ะขอบคุณหลายเมื่อคืนนี้พาผัวพาเมียพาลูกไปกินข้าวบ้านฝรั่งบ้านโมบ้านเพื่อนเขามีระเบียงใหญ่ย่างกันเนาะแต่บ้านฝรั่งเหรอบ้านเพื่อนบุญโนแต่เสียดายว่าเดี๋ยวจะลงให้ดูว่าแต่มันไม่เห็นชัดพุมันจุดไกลแต่เดี๋ยวเราโหลดวิดีโอลงให้ดูที่เขาทำดอกไม้ไฟเมื่อคืนนี่สวยมากถ้ามองตาเปล่าสวยแต่ถ้าในวิดีโอแล้วมันแบบไม่ชัดเท่าไหร่มันไกลเนาะใช่เดี๋ยวเราจะลงให้ดูค่ะมันยาวอยู่บอก saludos a Montevideo Uruguay Hello hola ¿cómo estás นี่ลูกก็มาอุ้ยLambach ใช่ไหมครับเอาน้ำจิ้มออกมาอร่อยมากอร่อยไหมคะ Adriana Paramo hola hola saludos a Montevideo มาเป็นเด้อจังสิเนาะน้ำจิ้มเผ็ดมากบุโน่จะกินได้หรือเปล่าไม่รู้พ่อก็กินต่อน้ำตาลีเลยเนาะ
Fast en minne. เอาหัวไหมเอาหัวไหม ลาซี่จัดอีกแซวบ่ หัว แมน ป้าที่เราหางเล็กเนาะ นี่ค่ะ ผัดปูเคยทำวิธีให้ดูแล้วนะครับทำง่ายเห็นบ่ค่ะ เตียวหางเล็กมากเนาะ วันนี้มันจ่อย มาค่ะ กินข้าวด้วยกัน วันนี้เราเป็น มันเนาะ แฟมิลี่ปู ทั้งผัดปูทั้งกินกุ้ง ครอบครัวอาหารทะเลเนาะ บูโน่ชอบกินผักนะปกติใช่ไหม แมว อันนี้ แมว อ่ะให้ อุ้ย หูอร่อย โทษค่ะ ปูอะไรไหม นาตาลีชอบกินซอสอะเอาเด้อที่แม่รู้โอเคแม่เอาซอสใส่ให้โอเคไหม นะจิ้มได้ไหมเผ็ดมากไหม จิ้มเลยค่ะอุ๊บโทษสวนกันยุ่งเครื่องสวนสนามเถอะเนาะขอกระดาษหน่อยค่ะ น้ำมูกจะไหลเพราะว่าเมื่อคืนนี้ตากฝนกันมา เผ็ด ฝนตก Ha. spicy มาได้ค่ะเด้อบัดนี้มากินข้าวน้ำกัน ได้หยังกินแล้งนอพี่น้องทานเมืองไทย แมว มาค่ะมากินไปคุยไป กินไป อืม น้ำที่มาอร่อยมันเผ็ดนิดหน่อยเนาะ ไม่เผ็ดมันก็ไม่อร่อยเนาะ อันนี้มันหาง กินเลยลูกเอาหัวไว้ตรงนั้นเลย Hello Sally อุ้ย สวัสดีครับพี่อู๋ สวัส สวัส ดี ดีป้าอู๋นี่ว้าวไข่ ใครเหรอ เข้ามา ให้แม่ อย่าโอเค ไม่อยากจะกินมันเหรอ แม่จะได้กินแต่หัววันเนี้ย อีหลี มาค่ะพี่อู๋ทานข้าวด้วยกันค่ะทานข้าวกันหรือยังโอ้ย ถูกเลขหรือยัง ถูก ถูกอีกแล้ว อ่ะบูโน่ นึกไหลอืม ดูดเอา ดูแข็งแรง ดูดแบบนี้ เออ อืม ยังสั้นล่ะ อุ้ย เก่งนี่ อืม เนื้อโอเค นี่ ไห แบ ม บดัดอืม ว้าว เนื้อมันโอเคไหม Yum, delicious เนื้อเป็นชิ้นเล็กนะ อืมนี่เละเนาะ แมนบอก อร่อยมาก อร่อยอ่ะอืมวันนี้อร่อยเนาะ อยากกินอันนี้ยังไง มาให้แก ถ้ามันไม่มีปูใส่กระป๋องนะกินยากเนาะ กินยากๆกินมันถึงจะอร่อย เนาะ เอาน้ำจิ้ม ก็อร่อยมากนะ We are doing fine Ali Priya thank you how are you เอาอีกไหม มาค่ะมาเร็วๆอริวันมากินแครปด้วยกัน มากินเครปด้วยกัน อุ้ยมัน โอ้ยแกะยากกินอย่างอื่นไปเลยลูกอุ้ยน่ากินบอกโอ้ย Hi Dean ไม่ได้อ่านคอมเมนต์จ้ะ Mabuhay Philippines Dean มาบูไฮฟิลิปปินส์ฮัลโหล Mabuhay ไม่รู้ Ahmed hello watching again โอ้ยแกบ่ได้นะสดิ Ganz sieht so wie Baby Lobster ยากกันเอาเอาขอโทษเลยลูก Flusskrapsel crayfish Looks like shrimps ไม่กินหนูกินให้อิ่มอันนี้เอาหัวไว้ตรงนู้นได้แล้วนะ เพราะว่าแม่ไม่มี Thank ที่ you ค่ะ Gregory greetings to the States แม่ไม่มีที่นะคะ เหรอ ไม่นาตาลีมันเอาหัวมาไว้ตรงนี้หมดเลย เหรอ อีแม่ก็จะ อร่อยนะนาตาลีครับชอบไหม น้ำจิ้มอร่อยมาก เหรอ เผ็ดไหม ไม่เปิด ไม่เผ็ดหรอกเก่งจ้ะอันนี้เอาไว้ให้นาตาลีแทะ เอ๊ะยังไง แทะ ป้าจิ๋วเล็กๆเนาะนี่เล็ก ไข่เต็มท้องนาตาลีดูกระมา ๆอันนี้เหรอ ตัน ว้าวดูก็ ใส่ค่ะมือยาวๆให้แม่พรับมั่งสิ ดูก็ กินด้วย มันเนาะ เดี๋ยวมือก็เหม็น ไม่เป็นไรล้างได้ เป็นยัง ล้างได้ลูกมีมะนาวล้าง แมว ซอส
แซ่บเนาะ อร่อย อร่อยมากค่ะ June Salim greetings to Malaysia Hello เนาะโอ้ย บ้านวันนี้บ้านหลังนี้เป็นแกะ เนี่ยกินยากมากจัด กินยาก หัดกินมั่ง หัดกินเอง ไม่ใช่แต่เมียทำให้กินแล้ววันหลังไปกินก็แกะกันไม่เป็น เอาไปเนื้ออร่อย วันนี้น่าสงสารเห็นตามันไหม ก็อยากกินมันสิ เนาะ มาค่ะ สุตรีลา ดาวเป่าพิษดวงสีโสพล Ich sitze eigentlich da. มาค่ะหมวย มาได้ค่ะเด้อ บันเย็นบ่บุญเย็นบ่ค่ะ กัญจนามาค่ะ พระชาพลนี่แม่นบ่ฮึ Ui. ดิวจตุพรโอ๊ยที่มันอันถือก็คือล่ะ โอนิจิวะญี่ปุ่น Hello greetings to Japan เอาอีกมาเอาซอสด้วยใส่ข้าวนิดหน่อย บูโนชอบกินชอบโทษที เนาะ แพ็คเองเด้อวันนี้ช่วยเหลือตัวเองค่ะ วันนี้จะเลี้ยงสามีกับลูกด้วยบุฟเฟ่ต์หมายถึงว่าช่วยเหลือตัวเองค่ะ โอ้โห แกะเองอยากกินก็ต้องแกะเองวันเนี้ย ครับครับอร่อยอร่อยมากเนาะ ให้เลอะไปก่อน Låt, det är alloy. ใช่ นาตาลีเป็นแบบเอาข้าวไหมครับ เป็นหวัดอะไร นิดหน่อยดีกว่า ไข่หวัด จาม หมูเนาะไข่หวัดหมูเนาะ Ahmed, where are you from? I'm sorry, the flag. Are you from what's that? Tunisia? Not sure. มาค่ะ June had gefragt, ob du ihr das Munchi schickst. That was for you, June. Healthy forever watching from Dubai. Thank you. Novi มา Joy. ค่ะมาค่ะขอบคุณค่ะทุกคนทุกคอมเมนต์เด้อไม่ได้อันเด้อค่ะ ขอโทษขออภัยกินก่อนมือเลอะ ใช่ กินเยอะ Tack i. ๆการันตียั่วๆจ้านาตาลีเอาข้าวอีกไหมคะ ป้าจะกระดาษจะเบิดแล้ว ไม่เป็นไร กระดาษไม่แพง แซ่บเนาะตะลิงแซ่บเหรอ Oh, Toyota. Mm. เป็นอะไร มาข้าวเล็ก Toyota. ยูยูเหรอยูยู วันนี้ผัดIn Dubai from Tunisia Okay I got it ชัดเอาแก้วออกหน่อยสิ มันไม่เห็น ผัดปูผงกะหรี่แล้วก็กุ้งอะไรไม่รู้ Varför vill du ha varit dina? เขาเรียกอะไรนะ Crayfish ถ้าเป็นบ้านเราก็กุ้งกล้ามกราม Gjuta inne, jag säger väl inte så viel in Ikea. มีเขากิน Vägen är till. ไม่ออก มาด้วย เดี๋ยวเก็บให้ปูโน่กับสงสาร Hej แกะ pappa ให้ปูโน่ Leo. กันอ๋อเหรอ Hej pappa. โอเค อันนี้อร่อยมากเนาะ โอ้ร้อน นาตาลิ ฮะ กุ้งอันนี้ก็อร่อยเนาะ อร่อยมาก กุ้งเป็นกุ้ง กินช้า เป็น ๆลูก กุ้งเหรอเป็นกุ้ง แต่ เหร มั อน ก็กินเย็นใช่ไหม อินเดียนใช่ ถ้าต้มมันก็พัง เมีย อุ้ยตามันน่าสงสาร เขาจะกินมันสิ โอ้ อันนี้ตายแล้วมันไม่มีมันเห็นไหม ถ้ามันน่าสงสารก็ไม่ต้องกิน เจหิว ป้าน่าสงสารใครกินขานี้ เอ๊ะ อย่าเล่น อาหาร
ดูอันนี้มัน Sånt ก็ glasros. อันนี้มันก็เอาออกอ่ะ โอ้ยแซ่บ Du machst es? Wo raus? Sag mal, wo? Du tust weg, Zeugs an. Also jetzt musst du beißen. ซอยเหลือเจ้าของเด้อพี่น้อง Beißen, beißen. Lo. Aber da drinnen hat es jetzt nicht mehr. Nein, das habe ich rausgebracht. So. Kannst du schon von meiner Sauce nehmen, gell, Papa? Schon. Aha, lecker. Ah, komm. Nimm nur. Nimm so viel du willst. Det är sett, no? ขอกระดาษหน่อยค่ะ น้ำมูกมันรู้สึกจะไหล Sett, inte sett. ข้างบนดูดฝุ่นเหรอ Men, วันนี้วันหยุดไหมไม่หยุดเนาะ wow. Wow. อ่ะ อันนี้ฮีทกินนะ Kolla på här. ทำอย่างเงี้ย Ta med in. Ja, va? บอ นี่แม่มี หนูจะเอาแม่มาทำให้หนูเด็ก ก็เอาทำแรง เอาไหมล่ะแม่ทำให้ อ่ะ อร่อยไหมทำอย่างนี้อร่อย กินอย่างนี้แหละ Och falla med en månad. ฝรั่งไม่โง่หรอกแต่ฝรั่งกินไม่เป็น ประเทศสวิตไม่มีทะเลมันธรรมดา Men. Shrimpy. Alla sin mitt här liv med. เขื่อนลำปางทะเลเขื่อนลำปาง Ja. อร่อยไหมเลอะหน่อยนะคะ วันนี้รู้สึกจะเลอะ Löma. Sehr. Löma. เลอะหน่อยค่ะบูโน่บอกเลอะมาก Men. นะคะมันธรรมดากินอย่างนี้ไม่เลอะไม่รู้จะว่าไง Irma. Not all your watchers are Thailanders. Some of us know English. มา But Hi. so do we. Hi, ฝัน hi. ยังไกลใจยังรักไปเที่ยวใส่มวนๆเด้อล่ะเด้อ Ui. And Hello? Irma, we cannot read all the comments. พี่ It's กินเที่ยว impossible. เพื่อ It's เที่ยวเพื่อพี่ด้วย เห็นขับรถ each video we have 2,000 to 5,000, sometimes even more comments, and they go by so fast. Impossible to read all of them. Lucky. Thank you for your understanding. I don't understand. บูโน่ว่า Look, Mom. บางคนเข้ามาตอนนี้ก็2,800 ขึ้นเนาะจ้ะมันขึ้นลงบางเทื่อคอมเมนต์มันหลายเราก็สามารถอ่านได้ทุกคนคอมเมนต์ไปไว้จ้ะ Oh, good. ทีมมาค่ะมาร้อยจังหู้อย่า Hi, Fattar. Patsy, Nova นาลี Scotia. ค่ะมาชื่อหลีสวัสดีค่ะมาเด้อสุวรรณรัตน์สุพินสำรวยโอ้ยสำรวยค่ะมา Wo? Bet you know this Hallå? ไหน crabs or crayfish, what it's called in Canada. มาค่ะติดตามภาพแม่ติ๋วดาวมาค่ะมาวันเพนเมย์คอฟฟี่มิ้นจันทิราเอ้ยอย่าทำอย่างนี้วะใครก็พาทำอย่างนี้ เอาอีกไหมปูอย่างนี้ เอาน้ำจิ้มเอาอยู่ อ่ะเอาซอสเหรอวิจารเอาอะไร เอาข้าว เอาเดี๋ยวตักข้าวให้ขวดก่อน เอาน้ำ ข จิ้ อ ม อนุญาตลูกออกจากโต๊ะ Inte för mig. นาตาลีเอาข้าวไหมคะ Ta in Leo. แกอิ่มแล้วเหรอลูกเก่ง ใคร จัง ทีมเหรอ นาตาลีกินข้าวมาจาก เราไปอีเกียแล้วก็นาตาลีกินเยอะ เหรอ เอาเยอะไหม เอานิดเดียว โซ่ก็เนี่ย ครับ โซ่ ครับ merci อุ้ยอัน อะไร นี้ คะ เผ็ดเนาะ เผ็ดสิลืมไป บอกเป็นยัง บูโน่ต้องหัดกินเผ็ดๆนิดนึง เนี่ย มันจะได้แข็ง ๆย้ำ แรง แรงยังไม่ได้พูดจบ รีบบอกแรง เอาอีกเหรอ เอาอยู่ห่วย รีบบอกแรงลำท้ายเลย ด้ว นะ ย ก็เอาให้อยู่นี่ไง โอเคเนาะนาตาลีอิ่มหรือยังคะ crawfish อิ่ม ไปนี่นี่ yes สวัสดี crawfish ค่ะ not นา crayfish ตาลีจะไป บ๊ายบาย Bye bye guys I gonna make my room yes bye bye มา เฮ้ยนี่แห้งหลายที่ลาไปแล้ว
อีหลาอิ่มแล้ว กินไว้ไปแล้วอุ้ยจะได้เข่าค่ะพี่น้องรูปดอก เอาเลยอันนี้วางทิ้งเอามาว างตรงนี้ ได้เอา วางตรงนี้ก็ส้มอีก อ่ะ มาบัดนี้นาตาลีไปแล้วเขาจวดต่อ จวดอยู่ไม่เอา มีทีค่ะบ่ต้องสวนกันยุกมือก็ได้ yes ให้ก็หนวดปลาหมึกหนวดปลาหมึกก็ไม่ปาน ใช่ นี่ต้นฝรั่งอ่ะแกะให้ก่อน I guess in America and Canada they are a lot cheaper because ใช่อ่ะนี่ it's not that expensive but it's rare. You don't see them in a lot of shops. ก็ได้ So, เล่นแมวเล่นครับ ลักกี้เคลวเล่น แข่งกัน กัดกัน ไม่ใช่เล่น ไล่กัน นะ จะไล่กันด้วยไหม หึ จะไล่กันด้วยไหม อะไร ดูนี่ไล่กัน บอ Difficult to eat อืม but very tasty อ่ะซอสฟันลูก ก็รู้อยู่เนาะ อร่อยมาก ผัดที่ไรไม่เคยผิดหวังเนาะ เมียวหวานยืนไม่ได้กินเนาะ จริงเหรอนาตาลีล้างด้วยมะนาวนะลูก Ik kan lang lang. เอามะนาวถูมือนะคะ Why die andere? วอเตน Ik kan wachten. Sie mit selber Rezept เอาซะรูดปืดเองเด้อ ครับผม เอาตรงที่เนื้อให้บูโน่ ลืมบอก If you have Instagram please come follow us It's called Galasin Girl in Instagram ใครเล่น IG ก็มากดติดตามเด้อสาวกาลสินชื่อเป็นอย่างนี้ Galasin Girl อยู่ Instagram ขอบคุณมากครับเนาะเอาไว้ด้วยจ้ะ ลักกี้กิน Ah, warm. หอม ทำอะไร หอม ถ้าอยากไม่ให้เหม็น ทำ ปู ไง แล้วก็ทำอย่างนี้มีโปกไซส์กันนะ สบู่ เอาสบู่มาถูดีๆ แล้วก็ล้าง แล้วก็เอายาสีฟัน แล้วก็ล้างถู แล้วก็ล้าง แล้วก็เอาแล้วที่ไม่เห็นหมด แล้วก็เอาอะไรนะ เอาอะไร สบู่ สบู่อีก แล้วก็ถูอีก แล้วก็ล้าง แล้วก็หอม Marianne greetings to Oklahoma thank you have a nice weekend go Jetzt darf ich happy noch weekend yeah now of English no in English When you want that your hands don't smell like fish anymore, you need soap and toothpaste, and then mix it and wash your hands. And then you have fresh mint hands, peppermint hands. thank you Please, life hack by Natalie. life hack by Natalie Bye. อีหลา นาตาลี Renee we eat crab curry and crawfish with the spicy sauce อันนี้ไม่พอเปรี้ยวแล้วซอสฟันลูกอุ้นคนนาตาลี อร่อยมันก็ไม่เผ็ดนะ ก็ไม่เผ็ดเราไม่ทำเผ็ดให้ลูกเนาะลูกกินไม่ได้โอ้ยกินยากเลยพี่น้องเอ้ยอันใดมันกินยากมันก็แซ่บเนาะ Akmel, our neighbors downstairs are also from Tunisia, but they are Holiday. they are in holidays. They went back home for 3 weeks, and very lovely people.
and we take care of their apartment during their holidays, and they will come back when tomorrow, I guess. Tomorrow. And she makes sometimes she cooks for us a delicious what's it called, couscous. ใช่ Yes, couscous. Very nice. Meet them lamb fry. Couscous with lamb. Very tasty. And we exchange Thai food and food from Tunisia together. อร่อย No? กินช้าๆทำอะไรลูก วันนี้นาตาลีจะมีเพื่อนมานอน แม่มันจะเสียแม่ออกไป Aha. แม่ก็มานอนกับพ่อ โอ้ยนอนโซฟาได้ไหม มากดกัน โอ้ย อีหลีบ่ ยินดีติ ย่านบ่ว่าย่าน สู้ตาย เหรออีกก็ย่านปูโนก็ย่านอีห่า นึกแล้วว่าบุโน่ต้องพูดคำนี้บุโน่ย่านเนี้ยปั้ม บัว เงือกไหลเดี๋ยวมื้อแดงไม่ต้องย่านหรอกเดี๋ยวปวดหัวละตอนนี้เริ่มจะปวดหัวละปวดท้องด้วย Patsy, we would love to try lobster one time, but here in Europe it's very expensive. Not all over Europe, but I guess in Switzerland because we are in the Alps, in the mountains, and not have we don't have a sea. มีอยู่ล็อบสเตอร์แต่มันอยู่ในน้ำแข็งมันไม่อร่อยเพราะว่ามันไม่เหมือนกินสด How old are you, Natalie? She left already. She's 12 years old. ๆอร่อย They're so small. but very good Yeah. I like it กินเล่นๆค่ะ กินแค่ไปเล่นๆมันก็ได้อรรถรสในการกิน ของพวกนี้มันต้องค่อยๆกินค่อยๆแทะมันถึงจะอร่อยค่อยๆอร่อยจะตาย Youเพิ่งตายนะ ยังไม่ตายแค่บอกอร่อยจะตาย จะตาย อร่อย บอกแล้ว เก่งจังเลย Yeah. เก่ง แกเองเป็นเก่งนี่ เองกางเกงเหรอ โอ้ยนึกไหล เมื่อวานอะไร แกเองเป็น เมคโหดเองกางเกง ให้รักนะตัว เหรอโอ้ยแกเนี่ยเป็นแต่ฝรั่งบ่กินอยู่ดอกจ้ะ แซ่บอี แซ่บอยู่แต่ว่าบางเทื่อฝรั่งเพิ่นก็ขี้ข้านแก เหรอ เป็นต้นบูโน่นี่ไงรูดเอาฟันกัดแล้วก็รูดออก รูดปึ๊ด รูดปุ้ยนั่นแหละวันไหนเราจะไปเที่ยว3 ประเทศอ่ะเป็นวีคเอนไตรลันด์ว่าไตรลันด์จ้ะ 3 ประเทศอ่ะสวิตเยอรมันฝรั่งเศส บูบู Du sagst einmal, wir gehen schwimmen in Deutschland. Nachher wir gehen บูโน่บอกว่า จะพาไปว่ายน้ำที่เยอรมัน แล้วทีนี้พอว่ายน้ำเสร็จก็ขับต่อไปฝรั่งเศสไปช้อปปิ้ง พรุ่งนี้ไหม อากาศไม่ดี พรุ่งนี้ก็คนเยอะวันเสาร์ จริงเหรอ วันเสาร์ทุกคนก็ไปช้อปปิ้งนะอยู่เยอรมัน ใคร Couscous. Yes, Amel. Je pense que tu parles français aussi, non? Couscous, c'est très... J'adore, c'est très bien. ขอบคุณค่ะ สุนุตตาบอกจ้ะกัญจนาภาทีสวัสดีจ้ากัญจนา กิตติยา สุธีราบอก Schatzi, nimm doch noch ein bisschen vorne. ได้ยากน้ำไหล No?
บาสเตียนสวัสดีจ้า สวัสดีจ้าแม่ว่าซั่นเป็นไงเนาะสบายดีบ่ว่าเห็นกันทักทายกันโดนละ เหรอว่าหางเล็กๆเนาะ เลิฟลิสแฟมิลี่ขอบคุณค่ะสุขแค่มันบอก เช็คดูก่อนมัน เอาปะ เอาอยู่มาวุ้ยกล้ามใหญ่เนี่ยทำไมกล้ามใหญ่หางเล็กจังวะเหมือนใครวะ เดี๋ยว เหมือนใครวะ อย่าว่าอะไรนะ เหมือนไม่ได้บอกบูโน่นี่บูโน่ไม่มีกล้ามนี่บ้าเหรอบูโน่ไม่ได้มีกล้ามนะ เพราะมีห้ามเนาะ ก็บอกว่าเหมือนใครว่าไม่ใช่บูโน่คนอื่นที่มีกล้าม ดี โอ้ยอย่าสำคัญตัวเองผิดว่ามีกล้ามนะจ๊ะมาจ้าแซ่บมาน้ำกันมื้อนี้เป็นวันศุกร์เนาะสุดสัปดาห์ขอให้มีความสุขทุกคนเด้อ ใครอยากมาก็มาเร็วๆ ใครอยากมาก็มาใกล้จะหม มา ด เร็วๆฮะใกล้จะหมด ผู้โนว่ามันใกล้สิเบิดแล้วผู้ใดอยากมาก็มาให้ไว้เด้อ แมวถ้าไม่วิ่งก็เบิดแล้ว ถ้าบ่วิ่งก็เบิดแล้วว่าซั่นพี่น้อง เนาะ อ่ะ อืม ไม่เคยปฏิเสธเลยนะ อืม ห่วย หอยห้วย ก็ห่วยสิแซ่บปะเอาอะไรอีกเอาข้าวอีกไหม ครับผม ป้าดอีหลีสิผู้นอก อีหลีว กินข้าวหลายแท้ ไม่ดีหรอ ห่วยอ่ะอันนี้ เป็นตะเลี่ยงอยู่บ่กินข้าวหลายปะนี่ ผู้นอกกินข้าวหลายมื้อนี้ ก็แซ่บเนาะ อ่ะคัดเอาจานมาให้หน่อยค่ะ อุ้ย โอ๊ะลืมข้าวกระเบิดหม้ออ่ะพอ พอแล้ว ไม่พอก็ต้องพอ ไม่ต้องพอเนาะ ข้าวเกือบหมดหม้อค่ะพี่น้องเอ้ย ไม่เอา เทขยะก่อน ใกล้จะเบิด มา ครับผม แล้วช้อนทำไมเยอะแยะขนาดนี้ล่ะตรงนี้ ปากใจก็เอาช้อนใหญ่นะ โอ้อันนี้ผัวเก่งไว้กินข้าวกับผัก เมื่อไหร่ก็ไม่เก่งหรอกฮะเมื่อไหร่ไม่เก่ง เก่งทุกวันแหละ ไม่เอา เก่งทุกวันเลยบุญน้อย อุ้ยเดี๋ยวเสียงดัง ขอโทษโอ้ยปู่พอแล้วเนาะนี่เป็นครั้งที่สองแล้วที่เรากินพอแล้วเนาะ ตรงนี้เหรอ ไม่พอแล้วหมายถึงไม่ซื้อกินละทีนี้ถ้าซื้อกินก็คือ lobster ตัวใหญ่ๆเลยโอเคไหมตัวหนึ่งก็ โอเค ไม่ไปตกที่ม้าหน่อ มีเหรอ มี รู้ได้ไหน รู้สิ รู้เบิร์ดเนาะ หมดรู้หมดสิโอ้เล็บหักซะเนาะมันซะมันหยาบแต่ตัวนี้หน่อยนึงก็ได้อันนี้แกะให้ตัวใหญ่เนี่ยแกะให้นะคะ ครับ มาลูกสาวแตงไทยแม่กินพัดปูกับอีหยังบุกุ้งก้ามกาม น่ากินไหม กุ้งก้ามกามลูกสาวมาอยู่นี่มันบ่มีดอกล็อบสเตอร์ตัวใหญ่ๆเพราะมันเป็น อุ้ยพอแล้ว สวิต ไม่ สวิตบ่มีทะเลลูกสาวก็ได้อาศัยกินน้ำมันอ้อมแอมหมายถึงว่าอิตาลีร้านอิตาลีนอกจากแล้วก็ร้านศรีลังกา ไม่ต้องซื้อ ปูกระแซแข็งมาจากไทยพุ่นละเวียดนามประมาณนั้น นี่จีน กินเหรอ ไม่เอา ดูแล้วเหรอ บัว ทำไมรู้ว่าเป็นจีนล่ะ ปู่บอกนี่เฮา บักปอบ ปูมันบอกนี้เห่าเหรอ มัว มันบอกนี้เห่า นี่เฮา นี้เห่าแปลว่าไม่ดีเอาเด้อ นี่เฮา นี้เห่า นี่เฮาเป็นสวัสดีครับ เฮ้อีหลีบอกนี้เห่านี้เห่าแปลว่าไม่ดีนะปูนอก บัว
ผู้ใดถนัดภาษาจีนนี้เหาแปลว่าอะไรไอ้ชามปอยู่วิชาอยู่มันบอกได้นี้เหาแปลว่าไม่ดีเฮาแปลว่าดี เฮาผู้เฮา เฮาอ๋อผู้เห่าแปลว่าไม่ดี อืม เนี่ย มาค่ะเล็กซนีพุทธวิไลรัตน์ Schatz สุดนุสลา ได้ไหมทีนี้มีอะไร ไม่เอา เอาอยู่ไม่จะทำให้ บัว อิ่มแล้วเหรอ อันนี้เอาไหมแกะให้ เอาอันเดียว เอาอันเดียวบูโน่เริ่มอิ่มละ3 จานค่ะข้าว โทษที โทษอะไร กินข้าวหลายค่ะไข่เห็นไหมกินข้าวหลายบูโน่มันนี่คือกินข้าวหลายจ้ะทำไมกินข้าวเยอะจังวันเนี้ย มีปัญหาเหรอ ไม่มีปัญหาดีใจ ดีใจพวกมัวแล้วสิ กวนเนาะถามก็บ่ได้ ทำอะไรก็ได้ อย่าเบ้าไหล โอ้ยเนาะให้เว่าวันนี้เป็นอย่างวะ กินข้าวครับเสร็จแล้ว เมื่อคืนนี่จุดพลุสวยงามมาก เดี๋ยวจะตัดต่อวิดีโอเนาะบูโน่เนาะจะลงให้ดู แต่มันจะไม่ชัดเท่าไหร่เนาะมันไกล มันไกลอยู่มืดด้วย โอ้ยอย่าเสียงดัง ดีไม่ใส่ไมค์อ่ะ เหรอ ห่วย เราไม่มีไมค์ป้ามัน อุ้ยมันหรือขี้นี่ ขี้อยู่ โอ้ยไม่เอาแล้ว ถ้าเป็นขี้ไม่เอาอะบูโน่บอกขี้ ก็ชิมดูสิ บอ ขี้ของมันเนี่ย ไม่รู้กลัวเป็นขี้ ก็ชิมดูสิ ถ้าเรารู้ว่าเป็นขี้เราอย่าเอามือไปจิ้มมันเหม็น อ๋อเหรอ เข้าใจบอ ก็ชิมดูสิ ว่ามันเหม็นเนาะ เนาะไปดมทำไมอ่ะ โอ้โอ้ยอ่ะไปตรงนี้ โอ้ย เงืดไหลเมียสิกินแน่กับไม่ได้กินวันหนึ่งมันว่าอิ่มโอ้ยพลังขีดตัว ก็อร่อยเนาะ แสดงว่าซื้อหัว ซื้อมามีแต่เมียกินหัว ผัวกับลูกกินตัวหมดเลย ก็ชอบหัวนะ เงินไหลเอง มิสเตอร์บีนทำอย่างนี้ มิสเตอร์บีนเหรอ มิสเตอร์บีนทำน่ารักเหรอ เหมือนติวนะเป็นอะไรที่ตัวฟัง ถ้าฟันหักก็ไปใส่ฟันปลอมใหม่ ไม่อ่ะฟันพวงก็อะไรแบบเนาะ กลัวเหรอ กลัวทำไม ฟันปลอมมันไม่ติด กลัวฟาติมาบอก you are so sweet ขอบคุณค่ะ thank you thank you Fatima แซ่บมาได้ค่ะ มาเด้อ ชัดพอหรือยัง ถ้าคนไม่อิ่ม ท้องจะแตกนะ ไม่เป็นไรให้มันแตกไปดีกว่าไม่อิ่ม ที่โถ รู้ไหมคนเขาบอกว่า กินของอ่ะ ท้องแตกตายดีกว่ากินเหลื โอ้ย sorry คนก็บอกว่าติ๋วกินบนเครื่องดูดฝุ่นเนี่ย ไม่ใช่ ใช่ โอ้ย เห็นไหมเครื่องดูดฝุ่น บูโน่ยิ่งพูด เมียก็ยิ่งทำนะ รู้ไหม เหรออีกแล้วคุณนึกไหล เอากระดาษเซ็ตที่มุกนั่นน่ะ ไม่มีครับ ดูนี่มือเลอะมาก ตอนนี้รู้สึกว่ามึง Ahmed what's wrong
Did I miss your comment? ไม่ต้องไปสนใจหรอก เป็นพันๆคนเราทำตามทุกคนไม่ได้หรอก ใช่ไหมคะ ใช่ แฟนคลับที่น่ารัก เป็นพัน2,000 คนอย่างเงี้ย เราอ่านไม่สามารถที่จะอ่านคอมเมนต์ได้ทุกคน บางทีก็กัดส่งโกรธมาอย่างเงี้ย มันไม่ถูกอ่ะ แต่เขาเป็นคนต่างประเทศหรอก ถ้าเราพูดอย่างนี้เขาคงไม่รู้เรื่อง ใช่เพราะว่า 2,000 กว่าคนเนี่ยเข้ามาดูเนี่ย Thank you เราไม่สามารถที่จะอ่านคอมเมนต์ได้ทุกคน หมดแล้ว นะคะ I love you Natalie ใช่ชื่อนาตาลีด้วย พี่ติวอร่อยมากเลยใช่ไหมคะบูโน่เซลเมียแมนใช่ค่ะทุสุชิลาบอจ่ะ Yeah. Katie from Alabama. Thank you. So you comment a bit late. Greetings. No? Alabama. In Syd. Thank you hello from อยู่ตรงใต้ Alabama Alabama. Alabama. ที่ไหนไม่รู้ Alabama อยู่ตรงใต้ของ มาเด้อมาค่ะแซ่บอีหลีมา แม่เสียอี ตอนนี้กรุงเทพโดนวางระเบิดหลายที่เอ้าตี จัดอีกไปล้างมือได้ ยายไปล้างมือไปดูตีจ้ากรุงเทพ Angie สวัสดีจ้าน้องเอ็งจี ส พี่ บายดี ติวกินอีกแล้วสบายดีเนาะ You see what we are eating? We got them. Guess these are the ones กิ you น were ยาก eating, ยาก no? กินยาก กินยากมันก็แซ่บเนาะ กินยาก โอ้ย เดี๋ยวกรุงเทพมีน้องเขาบอกว่า กรุงเทพโดนบอมแบบ ระเบิดเหรอ เหรอคะมีใครเป็นอะไรมั่งไหมเพราะอะไรที่กรุงเทพ อย่าที่ไหนกรุงเทพ ที่ไหนกรุงเทพ กรุงเทพก็ใหญ่นะ เดี๋ยวรถคราฟควิช จัดเดี๋ยวจะไปล้างมือ สบายดี พี่จิ๋วคนงาม ขอบคุณหลายๆด้วยจ้ะ นะอันนี้วิดีโออันนี้ บอกนะ จะเสร็ จ๊ะ จแล้ว สวัสดีครับ บอกนะจ๊ะว่า